สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหน่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับผมเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกนะครับเลือกแบบหนาหน่อยครับจะนำมาใช้งานนะครับผมเป็นส่วนประกอบทำเป็นลักษณะของลิ้นชักเก็บของในตู้เย็นกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนเสื้อ
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ใส่ไข่ไก่นะครับผมจะนำไอ้ตัวนี้มาใช้ในตู้เย็นครับลักษณะแทนที่ตัวพลาสติกที่แตกไปนะครับผมสำหรับรังใส่ไข่ไอ้ตัวนี้ก็ยังคงรูปทรงของการใส่รูปทรงของไข่ไก่ได้จะนำมาแทนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถาดไข่ไก่ครับ